อ
ทำได้แล้วคือวันนี้คือแบบมือซ้ายเป๊ะมากขอบคุณที่ตั้งใจมากๆเลยเห็นถึงความตั้งใจมากๆเลยขอบคุณมากเลยค่ะ เก่งค่ะ